สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องลมหนาวพี่น้องโอ้ยจักยามได้ข่าวสิแล้วสร้างแต่สิได้มาเฮ็ดเฮือนพี่น้องพ่อใหญ่พามว่าถาเขาอันถากันพี่น้องเอ้ยทีมงานบ่ครบจักเทื่อผู้หนึงผัดภูเขาสุกภูเขาบ่สุกเขาได้ถากันเนาะเฮาก็ได้แต่อดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยได้แต่อดใจรอเนาะถามือเพิ่นได้มาเฮ็ดเฮาก็ใจสิขาดเลยพี่น้องเอ้ยอยากให้เขาเจ้ามาเฮ็ดนะเนาะมันอ่าเมื่อยที่สุดคือการรอคอยอะไรพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาก็สิมามีการเปลี่ยนแปลงพากันเก็บเมียนเปลี่ยนแปลงทันทีพี่น้องตะกี้สิมืดดึกคืออยู่แม่นบ่นะหันไปนะแล้วก็มันถูกท่อแตกน้ำเด้อท่อน้ำแตกเด้อพากันขุดลักอนามัยพี่น้องกะดอกไม้เขาก็ย้ายไปอยู่บนเดียวกันเบิดถ้าช่วยมันก็ออกแต่โรงพยาบาลแล้วกะบันนี้เขาเพิ่นก็ซุกต่อบันนี้พี่น้องสร้างพุทธิสิมาเทพื้นน้ำเพิ่นนั้นผู้ซื้อแมวหันนี้เนาะพี่น้องบ่แมวแล้วก็เขาพ่อนั้นแล้วสั่นสงสัยสิเป็นเขาเจ้าเกี่ยวเขาแล้วเสียงวางพุ่นเลยพี่น้องเพราะว่าป้ามันก็สิป้าบ่ได้บ่แล้วเนาะตอนนี้ก็พากันอนามัยพี่น้องลมง่ายอันดอกไม้มาอยู่นี่นำกันเบิดคู่ต้นคู่เบี้ยพี่น้องตะกี้อยู่ในหันเลยมันใบไม้มันสุบลงมันบังลมนิดหนึ่งเนาะมันได้ง่ายว่าพี่เลยลมแห้งถาทุกคนออกมาเห็ดเพื่อนก่อหัวกันไดมันเบิ่งต้นไม้เฮาลมพี่น้องตะอีต้นเนาะได้สังกะสีอันนี้มาขันไว้จะเสร็จนะได้คันสิง่ายไปเบื้องนั่นกับบัดนี้ครับนี่กระเทินนะบ่มันอยู่มันยกง่ายยากเนาะซุ้มนี่สิง่ายอยู่แบบซุ้มใหญ่เห็นแล้วบัดนี้ก็เลยว่าเอ้าเป็นอะไรก็เป็นการอุดเอาอยู่นี่ท่าดูสิอยู่นี่เลยกับบ่ฮู้พี่น้อง ลมตะจ่อยเห็ดยังนี่ก็พักกันเมียนทางขางนี่ก็แป้นแล้วเรียบร้อยพี่น้องแล้วก็ไปส่วนดินนะหันแล้วก็มาถมนี่ถมตัวนี้อันหมวกอนามัยอันขยายเครื่องมักนอดยิงแม่เขาเพราะว่ามันบ่มีบ่อนไปเลยพี่น้องบ่มีต้นไม้เนาะมันเป็นกาฝากหมู่เด้มันก็เลยได้อันนี่ต้นไม้ตัวที่ห้าเอามาเครื่องไม้นี่มันตายเลยมันก็ยุบลงแบบนี้เนาะแล้วมันก็ขึ้นใหม่พี่น้องขึ้นใหม่เนาะกับโบสิยืนยงคงกระพันสำใดอันนี้ก็ท่อน้ำพี่น้องตัวนี้กับบนนี้ก็สิเป็นได้เก่าแล้วก็ต่อจากได้ใหม่มาใส่ได้เก่าเดินสายใหม่เนาะเมื่อวานนี้น้ำเบิดได้เฮ้ยน้ำได้เห็นแล้วได้บ่ขึ้นจักเล็บประกันตกใจสนั่นโอ้ยท่อน้ำโอ้ยเกือบเบิ่งนะแม่โอ้ยเสียวเด้มันมีรักได้เก่าดินั่นนี่นะโอ้ยเสียวเด้ยันท่อน้ำมันแตกเห็นไหมบัดนี้เฮากับเขาเฮากับสิสุกเลยเนาะเฮ้ยเนาะจากมือได้สิริเกี่ยวมันสุกบ่สม่ำเสมอหากสำหรับเฮานะคันเพิ่นว่างมานั่นเกี่ยวเขาเฮากับบ่ยากดอกพี่น้องขอแต่เพิ่นว่างมาเนาะข้าเฮ็ดเองก็เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอ้ยคันแนวเฮ็ดเองเฮ็ดได้แต่เฮ็ดเองได้เฮ็ดเองแต่หึงแหละพากันเฮ็ดหยังบาดนี้เฮ้อพากันเฮ็ดหยังอ่ะนะเฮ้อเอาทูญ่าป้าลุงไว้สบายดีป้าลุงจะมาหลินมอมแมมแท้ลูกผู้อีลุงน้อมปั่นเขาผู้พากระหลินยังพี่น้องเงินครัวเขาเจ้ากระสอบปูนกะสะไปเตียงไหวกับบ่อยู่เพื่อนครัวเขาเจ้าก็ฮอดกันนี่แล้วพี่น้องเกิดพนะแม่ซื้อมาหานาปดไว้อยู่ใช่อีกจะจอดมาส่วนเอาดินนี่ไปถมพี่น้องเฮ้ยอย่างข้ามันบ่อนะกระทมเนินขึ้นเฮ้ยข้ามันบ่เต็มกระทมซีเนินหะนะบรรยากาศก็ลมหนาวพี่น้องเอ้ยพายุ
จากเปลี่ยนจากฝนมาเป็นหนาวพูอันนั้นก็คุขี่ม้าอีลงนะหันนั้นทับบ่าตัวเองโอ้ยังเจ็บอยู่พี่น้องก้อนไม้ทับบ่าเบื้องซ้ายนี่ยังเจ็บอยู่เด็กบ่อนไหวดอกไม้เก่าเขาก็ยังมันลมแห้งมันก็ง่ายออกสิจูดนะคะมันจูดบ่ได้ก็มาคนไปจูดบนไม้เฮ้ยพอเท่าสิขึ้นมาสู่ไปตึกแฮประจักขอย่านอยู่จักแล้วเป็นไรลุงสิได้คนอันนี้ออกไปอันนั้นถ้าตั้งอันนี้ก็พอได้น้อยหนึ่งบังน้อยหนึ่งพี่น้องทมคุ้มทมคุ้มตะกี้มันสิเป็นผูกลงมันบ่เฮากัดม่วนขึ้นพี่น้องอยากตัดกกลงหักตัวนี้ออกอยู่หักให้มันเยอะอันเครื่องมังนอดทำแม่ก่อนเพิ่นยังแพงเครื่องมังนอดเพิ่นอยู่ให้เบิดเครื่องมังนอดเพิ่นยังสิเอาลงอยากเอาลงอยู่อยากเห็นมันแปลนอยู่พี่น้องนั่นนี่นะอยากเห็นให้มันแปลนอยู่แต่ว่าคิดเห็นทำแม่ละหมักละแพงเครื่องมังนอดเล่าก็เลยจงไว้ให้เราก่อนแล้วก็มันมีเครื่องหมักแปรแล้วขึ้นน้ำเด้เอาไว้กินแล้วก็เอาแพงแล้วก็เบิดอันให้เครื่องมังนอดแล้วเบิดอายุก่อนสิทางออกเนาะแต่นี่ก็มากก็จะว่าเราชิท่วงตกใจอยู่จากเครื่องมังนอดแล้วเสียหายเรามากกินเรามากอันห่มมันเนาะจะสิเอาไปจูดบ่อยเด็กหน่อย2 ตัวนะเขาหลินอันนั้นกันนำกันอยู่เอาลงนะหันแล้วอันนั้นหมอกอนามัยจัดสรรสถานที่พี่น้องเอ้ยหากมาแต่มองลำเลืองเขาเต็มทงหักยังบ่เห็ดคือบริหูหอนูนาวพี่น้องเพราะว่าเขาบ่สุกมันสุกบ่คากก็เลยพากันมาเห็ดอนาหมอกอนามัยถาจักมือได้แหละมือนี้วันยังเลยมือนี้วันนี่วันอาทิตย์วันจันทร์วันคานพังเบิ่งพี่น้องถาข้าเจ้าอันนี้มาหนึ่งกับบ่มาจักเถื่อกับสิที่ไปหาเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำจนแล้วพูดแหละอนาหมอกอนามัยแค่แม่นได้ดินมาลงอีกหลุดหนึ่งนี่เป๊ะเวอร์พี่น้องเอ้ยมาคูณเอามาถอกลงวางนี่หลุดหนึ่งนี่คักเลยพอดีเดินตัวนี้มันเสียตัวนี้มันก็สิกวงเนาะโอ้ยทุ่มมันจุกันมานี่แล้วก็ปะคลองน้ำน้อยหนึ่งเพราะว่านั่นนี่มันเป็นคลองน้ำดิมันเป็นคลองน้ำไหลเฮาคูณมาเฉลี่ยกันนี่รู้ละในใจก็อยากม่างลงนะก็เห็ดแปลงไปเบิดในหันนะมันหักยังเกรงใจเครื่องมังนอดยิงเหพี่น้องเอาคลิปไว้ให้เราก่อนเนาะมันโมเป็นได้มาจังอนามัยคักเข้ามาเลยพ่อนี่นะนี่เกิบนี่อ้ายป้าบอกเอาไปให้น้องแน่วหันกับบอกเอาไปหิมะแล้วมาใส่เอาเกิบนี่ลูกปากนะกินน้ำเคี้ยวโอ้ยใส่เอาเกิบมันลมหนาวพี่น้องใส่เอาเกิบนะใส่เอาขี้วุ่นนะโอ้ยมาเมื่อยลงได้บ่ลงมาลอยเป็นลูกไผ่เป็นลูกนู่กับลูกไผ่เป็นลูกจ้อยใช้เบิ้งหนานะปีนขึ้นมาดูนะกินยังปากนะปากกินน้ำเคี้ยวแม่บอกอยากให้กินร้านน้ำอารมณ์นะโดยร้อยแก้สงเหี่ยวบ่เมื่อกี้นี่ไผ่แก้สงเหี่ยวให้น้องท่อน้ำสิแตกนั่นแหละปวดเหี่ยวก็แก้สงเหี่ยวเราพัดสิเป็นเหี่ยวใส่สงใหญ่แหละแม่บอกหลายเถื่อแหละเกือบเหี่ยวเกือบถึงสงนี่มือ
ชิซานี่ เอาให้ลุงโอ้ยเดียว มันสิเอาขี้ดินลงเลยเฮ้ย โมจกเด้อใจไม่จกเด้อใจไม่จกเด้อ อย่าไปใกล้นะฮะนะเดียวสังกะสีสิเติมนะมันล่มนะตัวโคตรลมพี่น้องเอ้ยลมแท้ลมว่าคิดเบิ้งนี่นะเสียงลมผูอยู่ แปลนละแพงเนาะอำลาพระเจ้าพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีเงินกับทุกคนจะได้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเฮาหน่อยเด้อพี่น้องไปแล้วเด้อบายบาย